และนี่คือสภาพหลังม้วนตัวหลังวิ่งเล่นเสร็จดูมันนอนเจ้าเมี่ยงคุณนายจะดำไปไหนเอาขอโทษค่ะลูกเรียโชว์สักหนึ่งแบบจะนอนต่อคนนี้จะคอหักคอเคล็ดไหมเนี่ยเอากระดูกไปไหนก่อนก็ยังไงดีนี่ค่ะไม่ใช่หรอดีดูดินะดำหมาหนูเป็นแมวที่สวยยามนอนหนูก็สวยอย่าตื่นมาม้วนนะลูกม้วนสวยไม่ตอนนอนเขินจะม้วนตอนหลับก็จะม้วนนะลูกพักก่อนสวยมากให้พี่เอาเลี้ยงด้วยสิลูกเมี่ยงพี่เอาเลี้ยงพี่เมี่ยงไม่มีใครได้กินเยอะกว่าใครนะลูกตาใครตามันนะครับเมี่ยงย้าหัวดุนมาดิจะหมดแล้วเมี่ยงสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วนะแน่มันฉลาดนะหมดแล้วค่ะเช็ดปากเลยปากน้อยๆของหนูปากน้อยอ่ะป้าหนูฟินค่ะฟินไหมลูกฟินไหมคะทำให้แม่ทำให้เบาๆนะลูกเนาะยังไม่เคยรู้เลยว่ามันฟินขนาดนี้อย่างแม่ฝั่งนู้นบ้างอ่ะลูกฟินไม่ให้เบาๆไงมือโอเคค่ะ